ณใจกลางผืนป่าแอมะซอนอันกว้างใหญ่บนริมฝั่งแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตมานานนับศตวรรษชนพื้นเมืองกลุ่มหนึ่งที่เรียกตนเองว่าเมเบนโกเกรหรือคนแห่งต้นน้ำซึ่งโลกรู้จักในนามชาวคายาโปได้เก็บงำเรื่องราวหนึ่งไว้ในตำนานของพวกเขาตำนานผู้มาเยือนจากฟากฟ้านามว่าเบบโคโรโรติเขาปรากฏกายในชุดแปลกๆที่ทอจากฟางแต่ว่าต่อมาผู้คนเชื่อว่ามันดูคล้ายกับชุดนักบินอวกาศผู้มาเยือนจากฟากฟ้ามาพร้อมกับความรู้และพลังเหนือมนุษย์ก่อนจะจากไปท่ามกลางเสียงกำปั้นหน้าสนั่นฟ้าเรื่องราวนี้จะเป็นบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์มนุษย์ต่างดาวหรือเป็นตำนานที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นร่วมเดินทางสู่ใจกลางแอมะซอนเพื่อไขปริศนานี้ในเบบโคโรโรติตำนานเทพเจ้าหรือนักบินอวกาศแห่งแอมะซอนรู้ไหมครับสมองของเรามีไขมันเป็นส่วนประกอบหลักและโอเมก้า 3 คือไขมันสำคัญที่ช่วยทั้งเรื่องความจำอารมณ์และการทำงานของสมองโดยรวมแต่น่าเสียดายที่ร่างกายสร้างโอเมก้า 3 เองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นผมเลยเลือกตัวช่วยง่ายๆอย่างโอเมก้า 3 Norway Daily ครับช่วยเติมเต็มโอเมก้า 3 ที่จำเป็นต่อร่างกายในแต่ละวันได้อย่างสะดวกและมั่นใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ clarity.asia/abdulthai YouTube หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นบนเนินเขาของเทือกเขาภูคาโตทีซึ่งเป็นแนวหน้าผาหินทรายทางตะวันตกของแม่น้ำเฟรสโกภายในพื้นที่ป่าแอมะซอนในประเทศบราซิลที่นั่นเองที่เบบโคโรโรติได้ปรากฏกายขึ้นเป็นครั้งแรกตำนานเล่าว่าเขาสวมชุดที่ทอจากเส้นใยปาล์มอย่างแข็งแรงมีลักษณะเป็นทรงกระบอกรัดรูปและสวมหมวกทรงกลมซึ่งจะส่องประกายขาวยามต้องแสงอาทิตย์การมาถึงของเขาไม่ใช่เรื่องปกติและลักษณะภายนอกที่แปลกประหลาดนี้คือจุดเริ่มต้นของความหวาดกลัวและความพิศวงของชาวบ้านในยุคแรกเริ่มสิ่งที่ทำให้ชาวบ้านยิ่งตื่นตระหนกและยอมรับในพลังอำนาจเหนือมนุษย์ของเขาคืออาวุธที่เขาพกมาด้วยมันคือแท่งไม้ที่เรียกว่าคอปซึ่งมีอานุภาคร้ายแรงถึงขั้นสามารถทำลายต้นไม้ทั้งต้นหรือสลายก้อนหินให้แตกเป็นเสียงๆได้พลังทำลายล้างนี้เองที่ทำให้ชาวคายาโปเกรงกลัวแต่แทนที่เบบโคโรโรติจะใช้พลังนั้นเพื่อกดขี่หรือแสวงหาผลประโยชน์เขากลับแสดงความเมตตาออกมาเขาได้ช่วยเหลือชาวบ้านในการล่าเสือจากัวที่มักเข้ามารบกวนพื้นที่เพาะปลูกชี้แหล่งดินเหนียวคุณภาพดีสำหรับทำเครื่องปั้นดินเผาและยังได้สอนรูปแบบการสร้างบ้านแบบใหม่ที่เรียกว่างึโอบิซึ่งเป็นทั้งโรงเรียนโรงตีเหล็กและที่เก็บหน้ากากศักดิ์สิทธิ์ความช่วยเหลือเหล่านี้ค่อยๆเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความเคารพและเปลี่ยนสถานะจากคนแปลกหน้าผู้ลึกลับให้กลายเป็นผู้มีพระคุณในปี 1973 ตำนานของเบบโคโรโรติได้ถูกนำเสนอสู่สายตาชาวโลกในวงกว้างผ่านหนังสือที่ชื่อว่า Grow of the Gods โดยนักเขียนชาวสวิตชื่อดังอิริท ฟอนเดนิเคนหนังสือเล่มนี้เป็นงานเขียนแนวทฤษฎีโบราณคดีและสิ่งลึกลับโดยที่ผู้เขียนนำเสนอหลักฐานใหม่เพื่อสนับสนุนแนวคิดเรื่องยุคสมัยของเทพเจ้าบนโลกในยุคก่อนประวัติศาสตร์ผสมผสานการสำรวจการเดินทางและทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวโดยอิงจากตำนานและสิ่งประดิษฐ์จริงๆเขาได้ยกเอาเรื่องราวส่วนหนึ่งที่บันทึกโดยนักชาติพันธุ์วิทยามาอ้างอิงถึงและบอกอย่างหนักแน่นว่าชุดฟางของเบบโคโรโรติคือข้อพิสูจน์ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่ามีนักบินอวกาศเดินทางมายังแอมะซอนจริงซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนที่วิศวกรของนาซาจะออกแบบชุดอวกาศเสียอีกฟอนเดนิเคนให้เหตุผลว่าปฏิกิริยาของชาวคายาโปที่ทั้งตกตะลึงและเกรงกลัวนั้นสะท้อนภาพของสิ่งที่นักมนุษยวิทยาเรียกว่าลัทธิคาโก้ที่เคยเกิดขึ้นในแถบเมลานีเซียซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ชนพื้นเมืองบูชาเทคโนโลยีของคนนอกที่เหนือกว่าเสมือนเป็นของจากพระเจ้าเขายังเสนอต่อไปอีกว่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกสามารถหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งอารยธรรมไปทั่วทุกทวีปได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องทิ้งหลักฐานทางโบราณคดีที่ชัดเจนเอาไว้เลยซึ่งพิสูจน์ได้จากการที่มีเรื่องเล่าในตำนานจากทั่วทุกมุมโลกตามทฤษฎีของเขาหลังจากที่เบบโคโรโรติได้จากไปแล้วชนพื้นเมืองได้สร้างชุดจำลองที่พวกเขาเห็นขึ้นมาใหม่โดยใช้วัสดุในท้องถิ่นเช่นเส้นใยพืชอย่างฟางดังนั้นจึงไม่ได้หมายความว่าเบบโคโรโรติสวมใส่ชุดฟางแต่ว่าชุดฟางเป็นแค่แบบจำลองของชุดอวกาศที่ชนพื้นเมืองสร้างขึ้นจากวัสดุธรรมชาติเท่าที่พวกเขาจะหาได้เป็นร่องรอยเดียวที่ยังคงหลงเหลืออยู่ของเหตุการณ์การติดต่อครั้งแรกระหว่างมนุษย์และมนุษย์ต่างดาวที่เกิดขึ้นในอดีต
เมื่อย้อนกลับไปดูแหล่งข้อมูลที่ฟอนเดนิเคนอ้างอิงเราจะพบกับภาพที่ซับซ้อนกว่านั้นมากเรื่องราวของเบฟโคโรโรติที่ถูกเผยแพร่สู่โลกภายนอกนั้นมีที่มาจากเอกสารของนักชาติพันธุ์วิทยาชาวบราซิลจูอัลอเมริโกเปเรซึ่งตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 1977 โดยอิงจากการบันทึกเสียงที่เขาทำไว้ตั้งแต่ปี 1952 กับชาวคายาโปกลุ่มโกโรติเรและกลุ่มคูเบนคลานเครนผู้เล่าเรื่องหลักให้แก่เปเรคือผู้อาวุโสที่ชื่อว่าเบฟนอยซึ่งมีความทรงจำครอบคลุมไปถึงช่วงก่อนที่ชาวคายาโปจะติดต่อกับโลกภายนอกเรื่องเล่าฉบับเต็มของเบฟนอยมีรายละเอียดสำคัญหลายอย่างที่ทฤษฎีนักบินอวกาศได้ละเลยไปหนึ่งในนั้นคือเบฟโคโรโรติผู้มาเยือนคนนั้นได้ใช้เวลาหลายเดือนเรียนรู้ภาษาเมเบนโกเรจนคล่องแคล่วและที่สำคัญที่สุดบางสำนวนของตำนานระบุว่าเขาได้แต่งงานกับหญิงสาวชาวคายาโปทำให้เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของสายตระกูลและเครือญาติประเด็นนี้ทำให้นักวิจารณ์อย่างเจสันโคลาวิโตชี้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ในทางชีววิทยาหากเขาเป็นสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวจริงนอกจากนี้ช่วงเวลาแห่งการจากไปของเบฟโคโรโรติก็เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกแบบมนุษย์ตำนานเล่าว่าวันหนึ่งเขาคร่ำครวญด้วยความโศกเศร้าอย่างหนักหลังจากที่ลูกสาวของเขานีโอปูไตได้หายลับไปในหมู่เมฆความเศร้านั้นรุนแรงจนทำให้ร่างกายของเขาสั่นสะท้านด้วยพลังงานไฟฟ้าจนนักรบที่พยายามเข้าใกล้ต้องหมดสติไปก่อนที่เขาจะคว้าอาวุธและชุดเกราะกลับไปยังยอดเขาและทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าท่ามกลางเสียงคำรามของสายฟ้าและกลุ่มควันซึ่งเรื่องเล่าในส่วนนี้อาจตีความได้ว่าเป็นการจุดระเบิดของยานพาหนะบางอย่างเมื่อพิจารณาอย่างละเอียดชุดนักบินอวกาศของเบฟโคโรโรติอาจไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอย่างที่คิดนักวิจารณ์ได้ชี้ให้เห็นว่าชุดเกราะที่ทำจากฟางนั้นปรากฏอยู่ในวัฒนธรรมของชนพื้นเมืองเพื่อนบ้านอย่างชาวบาคาอิรีเช่นกันยิ่งไปกว่านั้นมีหลักฐานเป็นภาพถ่ายเก่าแก่ที่บันทึกโดยนักสำรวจคาร์ลฟอนเดสไตเนนในปี 1884 ซึ่งแสดงให้เห็นเครื่องแต่งกายลักษณะเดียวกันนี้ก่อนที่โลกจะรู้จักการเดินทางในอวกาศนานหลายทศวรรษนี่จึงบ่งชี้ว่าชุดดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมร่วมในภูมิภาคอาจจะเป็นชุดเกราะป้องกันหรือชุดสำหรับประกอบพิธีกรรมไม่ใช่การมาถึงของเทคโนโลยีจากโลกอนาคตแต่สำหรับชาวคายาโปชุดนี้มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากแน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นชุดของนักบินอวกาศหรือเป็นเทคโนโลยีใหม่แต่เป็นตัวแทนของจักรวาลวิทยาโดยพวกเขาเชื่อว่าชุดนี้คือการรวมตัวกันของเมฆและแสงสว่างความแข็งแรงของชุดเป็นสัญลักษณ์ของการที่ร่างกายจะต้องถูกฝึกฝนอย่างมีวินัยเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางสู่สวรรค์ขณะที่รูปทรงกระบอกของชุดนั้นสะท้อนภาพของจักรวาลในความเชื่อของพวกเขาซึ่งประกอบไปด้วยชั้นต่างๆที่ซ้อนกันเป็นวงกลมดังนั้นการมองว่าชุดนี้คือชุดนักบินอวกาศอาจจะเป็นการตีความจากมุมมองของคนสมัยใหม่ที่พยายามนำเอาความเข้าใจของตนเองไปสวมทับความเชื่อการถอดรหัสที่แท้จริงจึงไม่ใช่การหาคำตอบว่าชุดนี้คล้ายนักบินอวกาศแค่ไหนแต่อยู่ที่การทำความเข้าใจว่าชุดฟางนี้มีความหมายอย่างไรต่อโลกทัศน์และพิธีกรรมของชาวคายาโปผู้ซึ่งสร้างมันขึ้นมาด้วยมือของพวกเขาเองเช่นเดียวกับชุดเกราะอาวุธคอปที่ทรงพลังของเบฟโคโรโรติก็เป็นอีกหนึ่งปริศนาที่ชวนให้จินตนาการไปถึงอาวุธที่สร้างลำแสงในนิยายวิทยาศาสตร์แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่เคยมีการขุดค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีที่บ่งชี้ถึงการมีอยู่ของปืนใหญ่โลหะในหมู่บ้านของชาวคายาโปในยุคก่อนการติดต่อกับโลกภายนอกเลยนักชาติพันธุ์วิทยาได้เสนอคำอธิบายที่เป็นไปได้หลายทางหนึ่งคือเรื่องเล่านี้อาจจะเป็นเพียงภาพเปรียบเปรยหรืออาจเป็นเพียงความทรงจำที่เล่าขานต่อกันมาเกี่ยวกับการใช้กระบอกไม้ไผ่ที่บรรจุยางไม้ที่ติดไฟได้ซึ่งหมอผีใช้ในการจุดไฟเพื่อข่มขวัญศัตรูอีกทฤษฎีหนึ่งชี้ว่ามันอาจเป็นภาพจำเกี่ยวกับการค้าขายกับคนกลางจากเทือกเขาแอนดีสซึ่งเคยนำสินค้าอย่างระฆังทองแดงที่เรียกว่า Copper Bells เข้ามายังใจกลางบราซิลในช่วงระหว่างปี 1200 ถึง 1500 อาจจะเป็นไปได้ว่าสำหรับชนเผ่าที่คุ้นเคยกับเครื่องมือที่ทำจากหินไม้หรือกระดูกการได้เห็นวัตถุที่ทำจากโลหะซึ่งเป็นมันวาวมีเสียงก้องกังวานและมาจากดินแดนอันห่างไกลย่อมเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจและอาจถูกมองว่าเป็นของที่มีพลังอำนาจหรือเวทมนต์เมื่อเวลาผ่านไปหลายร้อยปีภาพความทรงจำเกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับวัตถุโลหะที่ทรงพลังและน่าประทับใจนี้อาจถูกเล่าขานต่อๆกันมาและค่อยๆถูกขยายความจนกลายเป็นตำนานเรื่องอาวุธคอปไปในที่สุด
ขณะที่จักรวาลวิทยาของชาวคายาโปคอปนั้นมีความหมายเชื่อมโยงกับสายฟ้าซึ่งเป็นพลังธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่แรกเริ่มนั้นน่าหวาดกลัวแต่ต่อมาก็สามารถควบคุมได้ผ่านพิธีกรรมจนถึงปัจจุบันระหว่างการแสดงนักเต้นจะถือไม้เท้าที่พันด้วยแถบไมล่าหรือแผ่นวัสดุพลาสติกสะท้อนแสงซึ่งได้มาจากฉลากขวดน้ำอัดลมท้ายที่สุดแล้วคุณค่าของตำนานเบฟโคโรโรติอาจไม่ได้อยู่ที่การไขปริศนาว่าเขาเป็นนักบินอวกาศที่มาจากโลกอนาคตหรือเป็นมนุษย์ต่างดาวจริงหรือไม่แต่อยู่ที่ความเชื่อในตำนานที่ยังคงส่งต่อกันมาจนถึงรุ่นปัจจุบันหนึ่งในเรื่องที่น่าภาคภูมิคือภูมิปัญญาที่ชาวคายาโปยังคงสืบสานและยืนยันสิทธิ์ในการเล่าเรื่องของตนเองต่อไปนั่นเองครับ